ส้มยูสุโซดาค่ะเมนูนี้เป็นเมนูโปรดใครบ้างเป็นเมนูโปรดสำลีและหนึ่งโอเคเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะเราจะใส่ไซรัปนะคะ40 ml ค่ะไซรัปที่เราใช้ในคลิปก็จะเป็นไซรัปของลองบีทนะคะยูสุไซรัปค่ะจากนั้นนะคะก็เติมโซดาไปเลยค่ะ150 ml นะคะเราจะใช้เป็นโซดาร็อกนะในคลิปจากนั้นก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะบอกได้เลยว่าเมนูนี้ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ง่ายมากๆเลยนะแล้วก็ไปสกัดกาแฟนะคะเราจะใช้เป็นเอสเปรสโซ่ช็อตค่ะกาแฟของเราจะเป็นกาแฟคั่วกลางนะคะเป็นเมล็ดไทยเบลนด์นะคะเราจะใช้ผงกาแฟ20 กรัมนะคะจากนั้นก็ใช้ตัวช่วยเกลี่ยแล้วก็แทมแล้วก็ไปสกัดกาแฟกันเลยค่ะจะสกัดกาแฟออกมาปริมาณ40 ml นะคะช่วงเวลาที่สกัดกาแฟก็คือเป็นช่วงเวลาที่ลุ้นมากเลยนะว่าลุ้นว่าอะไรรู้ไหมลุ้นว่ามันจะตกลงมาใส่แก้วหรือว่ามันจะเอียงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย คือด้วยความที่เราสายตาเอียงไงเราก็คิดว่ามันตรงแล้วแต่จริงๆมันไม่ตรงอ่ะกาแฟสวยมากหอมมากบอกเลยตอนนี้กาแฟของเราก็เสร็จแล้วต่อไปขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือนำแก้วนะคะแก้วที่ใช้ในคลิปก็จะเป็นแก้วขนาด16 ออนซ์นะคะเติมน้ำแข็งลงไปเลยค่ะเราอยากจะให้กาแฟมันแบบแยกชั้นกันเป็นยูสุข้างล่างแล้วก็เป็นกาแฟด้านบนนะคะก็เลยใส่ยูสุลงไปก่อนดูสิความซาบซ่านั้น ก็เติมน้ำแข็งไปเลยจ้าจากนั้นนะคะก็จะราดด้วยช็อตเอสเปรสโซ่ที่เราสกัดเมื่อกี้นะคะราดลงไปแบบนี้เลยมีใครอยากดื่มกาแฟไหมดูคลิปนี้จบก็คือลุกไปทำกาแฟดื่มเลยนะเนี่ย จากนั้นก็ตกแต่งด้วยใบโรสแมรี่ค่ะหรือว่าจะเติมส้มสักชิ้นก็ได้นะคะสูตรสำลีจะแปะให้ที่ท้ายคลิปเหมือนเดิมนะฝากกดซับด้วยนะคะ